นี่คือกาวบอนเทคเป็นกาวทาหนังทายางทาไม้สำหรับช่างรองเท้าช่างกระเป๋านิยมเอามาใช้เป็นกาวขาวจากญี่ปุ่นครับบอนเทคทาแล้วไม่มีคราบติดวัสดุแบบเลอะเทอะครับคุณภาพดีติดเหนียวคงทนแน่นเลยครับมีความเหนียวคงทนสูงจึงเป็นอยู่ในความนิยมของช่างหนังทั้งหลายกาวยางคุณภาพดีจากญี่ปุ่นต้องบอนเทคเท่านั้นครับ